นสนุกกับ Kiss DIY วันนี้มาดูไอเดีย DIY ผลไม้อย่างสตรอเบอรี่กันค่ะ เราจะทำให้สตรอเบอรี่ของเรากลายเป็นซานตาคลอสกัน ไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มที่ตัดสตรอเบอรี่เป็น2 ส่วนนะคะ จากนั้นก็บีบวิปครีมให้ฟูๆแบบนี้ พอบีบวิปครีมเสร็จนะคะ ก็นำสตรอเบอรี่ส่วนปลายที่ตัดไว้มาประกบค่ะ เติมตาของซันต้านะคะด้วยช็อกโกแลตชิพนั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสตรอเบอรี่ซานต้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆลองทำดูนะ ได้ฝึกสมาธิแล้วก็ได้ฝึกจินตนาการด้วย ครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ